วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ The Vision Podcast นะครับวันนี้ผมขอนำบทความจากจอห์นเคอร์ตันนะครับบทความนี้คือในยามรุ่งเรืองเพื่อนจะรู้จักเราในยามวิกฤตเราจะรู้จักเพื่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะขยายบทความนี้ให้ฟังนะครับผมเพิ่งกลับจากไปเทรนนิ่งนะครับพนักงานนะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาช่วงเย็นวันศุกร์นะครับเมื่อวานก็พักผ่อนนะครับซึ่งเดินทางไปตั้งแต่วันพุธก็ยังไม่ได้อัปเดตแล้วก็ยังไม่ได้อัดพอดแคสต์ชุดใหม่ตื่นเช้ามาก็รู้สึกว่าคิดถึงท่านผู้ฟังนะครับก็เลยสื่อสารให้ท่านผู้ฟังได้ฟังวันนี้นะครับซึ่งผมว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขกับวันหยุดในวันนี้นะครับบทความนี้ผมมองว่าจอห์นเคอร์ตันจะสื่อสารให้เราเห็นคุณค่าของคำว่าเพื่อนหรือคนที่รู้จักเราแล้วก็คนที่เราสามารถขอความช่วยเหลือได้ในบางครั้งแล้วก็คนที่มองเราเป็นเพื่อนผมอยากให้ท่านผู้ฟังนึกตามนิดนึงนะครับบทความของจอห์นเคอร์ตันนี้นะครับบอกว่าในยามรุ่งเรืองเพื่อนจะรู้จักเราในยามวิกฤตเราจะรู้จักเพื่อนซึ่งผมว่าในสุภาษิตไทยก็มีนะครับอย่างเช่นมีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่ นะครับเพราะว่ามันคล้ายๆกันนะครับผมว่าทุกคนเคยผ่านเรื่องราวนี้มาในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งผมก็ขอยกตัวอย่างตัวผมเองนะครับซึ่งในเมื่อครั้งอดีตเองนะครับก่อนที่ผมจะย้ายกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับในยุคหนึ่งผมก็เคยรุ่งเรืองนะครับเคยพูดง่ายๆว่ามีเงินมีทองนะครับเลี้ยงเพื่อนฝูงนะครับก็ผมไม่เคยเป็นคนที่เอาเปรียบใครนะครับผมเป็นคนชอบสนุกสนานแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมีความสุขไปด้วยผมก็จะเป็นอย่างนี้ประจำนะครับก็ตกเย็นมาหรือไม่ก็เลิกงานวันศุกร์มาก็จะชวนเพื่อนมาทานด้วยกันไม่เป็นไรเราช่วยเหลือกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นคนออกเนี่ยนะครับเป็นคนเลี้ยงซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งชีวิตเราจะเปลี่ยนนะครับช่วงที่เรารุ่งเรืองนะครับเพื่อนก็จะเยอะนะครับคนนู้นคนนี้มาหาเราแล้วก็พากันไปกินไปเที่ยวเป็นเรื่องปกตินะครับยามมีก็ได้ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับก็ใช้เวลาอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่พอช่วงชีวิตมันเจอวิกฤตนะครับก็เราออกจากงานแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านนะครับก็ลำบากอยู่พอสมควรในช่วงหนึ่งนะครับก็ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเราก็ได้เห็นแล้วครับคือจากวิกฤตที่เรากลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วไม่มีรายได้นะครับเราก็ได้เห็นว่าเพื่อนคนที่เราจริงใจกับเราคนที่เขาดีกับเราจริงๆญาติพี่น้องที่เขาจริงใจกับเรามันก็ได้เห็นนะครับมันก็ผุดขึ้นมานะครับในการขอความช่วยเหลือกลับไปนะครับบางคนก็ให้ความช่วยเหลือได้บางคนก็ปฏิเสธนะครับบางคนก็ติดต่อไม่ได้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะครับซึ่งมันก็ทำให้เราเขาเรียกว่าเราร่อนตะแกรงเอาเพื่อนที่จริงใจกับเราจริงๆนะครับให้อยู่กับเราแล้วก็ยังคุยกันถึงทุกวันนี้นะครับคือในยามคับขันยามลำบากเนี่ยเวลาเราขอความช่วยเหลือใครเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าคนที่ยินดีช่วยเหลือเรานั่นแหละครับคือคนที่จริงใจกับเรานะครับไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายเลยครับให้ลองนึกย้อนกลับไปในช่วงที่เรารุ่งเรืองนะครับเราจะเห็นหน้าใครทุกวันนะครับผมเชื่อว่ามีเพื่อนที่เพื่อนกินนะครับเพื่อนกินก็จะมีทุกวันมาทุกวันเจอกันทุกวันชวนกันทุกวันนะครับแต่พอยามเราเจอวิกฤตนะครับเพื่อนคนนี้ก็จะหายไปนะครับแล้วก็ปฏิเสธความช่วยเหลือปฏิเสธเราทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวอย่างที่ดีมันก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเรานะครับมันสอนให้เราเข้มแข็งในยามที่เราเจอวิกฤตนะครับซึ่งเพื่อนบางคนก็ไม่ได้ว่ากันนะครับบางคนก็ช่วยเหลือเราไม่ได้บางคนก็ลำบากเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่สำหรับคนที่เราเคยให้ทุกอย่าง
เท่าที่จะให้ได้แต่พอถึงวันหนึ่งยามเราวิกฤตเขาปฏิเสธแล้วก็ไม่ยินยอมที่จะช่วยเหลือเรามันก็ทำให้เราเห็นว่าเราก็ไม่ควรที่จะคุยต่อหรือว่าเราควรจะคุยในมุมไหนต่อนะเราก็ได้เห็นความจริงบางอย่างมันพูดออกมามันก็ทำให้เราเลือกได้ละครับว่าเราจะคบเพื่อนแบบไหนนะครับแม้กระทั่งญาติพี่น้องเองอะครับถ้าคบแล้วทำให้ชีวิตแย่ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปคบต่อนะครับเพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่ค่อยยืนยาวอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราสามารถเลือกที่จะทำชีวิตให้ดีขึ้นก็ได้หรือเราเลือกจะทำชีวิตเราให้แย่ลงก็ได้นะครับก็เหมือนบทความนี้แหละครับจอห์น เกอร์ตันพยายามบอกว่าให้เราเลือกเพื่อนที่ดีแล้วก็คนที่มาอยู่ใกล้เราก็ขอให้เป็นคนที่ทำให้เรามีอนาคตที่ดีไปด้วยไม่ใช่ว่าคนที่อยู่รอบข้างเราจะอยู่เฉพาะในยามที่เรารุ่งเรืองนะครับแต่ในยามเราเจอวิกฤตไม่มีใครอยู่กับเราเลยนะครับมันก็สะท้อนให้เราเห็นว่าเพื่อนแท้เป็นยังไงนะครับบทความนี้เป็นบทความที่มีประโยชน์กับทุกคนนะครับผมก็อยากเอามานำเสนอแล้วก็สื่อสารในรูปแบบของผมในมุมมองของผมนะครับในยามรุ่งเรืองเพื่อนก็จะรู้จักเราในยามวิกฤตเราก็จะรู้จักเพื่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟัง The Vision Podcast เดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีครับ